ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำไม้มงคลไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยในบ้านนั้นนะครับไม้มงคลที่ผมจะพูดถึงชนิดแรกได้แก่ต้นทองหลางทองหลางเป็นไม้ยืนต้นที่มีทรงพุ่มทึบหนาแน่นใบมีลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจสีเขียวลายตัดเหลืองนะครับดูออกแบบเป็นคล้ายๆเป็นไม้ใบด่างเลยครับด่างออกเหลืองๆนะครับสำหรับต้นทองหลางเป็นไม้ยืนต้นที่มีใบสวยมากนะครับลำต้นและกิ่งเขาก็จะมีหนามเล็กน้อยนะครับเวลาออกดอกต้นทองหลางก็จะผลัดใบนะครับทิ้งใบเวลาออกดอกจะออกเป็นช่อสีออกส้มๆแดงๆนะครับดอกก็จะสวยงามมากแต่ตอนที่ยังไม่ผลัดใบจะให้ร่มเงาและบังแสงแดดได้ดีไม้ชนิดนี้จะมีความสูงตั้งแต่10เมตรถึงประมาณ20เมตรก็เป็นทรงพุ่มที่โตขึ้นไปให้ร่มเงาได้ดีการปลูกทองหลางในบ้านสื่อของการมีทรัพย์สินมีเงินมีทองเยอะๆว่ากันว่าจะทำให้เจ้าของบ้านที่ปลูกต้นทองหลางมีเงินมีทองมากมายนะครับสำหรับไม้มงคลชนิดแรกและเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและบังแสงแดดและมีดอกสวยงามครับต้นต่อมาต้นชนิดที่2ได้แก่ต้นทรงบาดาลต้นทรงบาดาลนั้นเป็นไม้ยืนต้นสำหรับบ้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับพื้นที่ไม่กว้างมากหรือบ้านจัดสรรเหมาะมากที่จะปลูกต้นทรงบาดาลนะครับเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาที่มีขนาดความสูงอยู่ที่ประมาณ 5-10 เมตรทรงพุ่มแผ่ออกด้านข้างไม่มากนะครับทรงพุ่มของเขานะครับไม่กินพื้นที่ด้านข้างมากและก็ไม่สูงไปข้างบนมากเป็นไม้ที่ถ้าเรียกว่าไซส์ก็คือขนาดไซส์กระทัดรัดกำลังดีสำหรับต้นทรงบาดาลเวลาออกดอกนั้นดอกเขาจะสวยงามมากมีสีเหลืองออกเต็มต้นเลยนะครับและความหมายของการปลูกต้นทรงบาดาลหมายถึงการบันดาลในสิ่งที่เราปรารถนาให้เราประสบความสำเร็จบันดาลให้ผู้ที่อยู่อาศัยนั้นทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค้าขายมั่งมีร่ำรวยเงินทองและสื่ออีกในก็คือคำว่าทรงบาดาลก็คือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกของบาดาลนะครับก็คือผู้เป็นใหญ่แห่งนาคพิภพในชั้นบาดาลนะครับนี่ก็คือความหมายอีกใดหนึ่งตามตำราที่ท่านว่าไว้นะครับสำหรับความหมายของต้นทรงบาดาลครับต้นที่3ต้นต่อมาได้แก่ต้นพยุงต้นพยุงเป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 15-25 เมตรเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มแน่นทึบดีใบเขาอาจจะเล็กหน่อยแต่ว่าเป็นทรงพุ่มที่แน่นทึบบังแสงแดดได้ดีเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มออกไปในแนวทรงพุ่มคล้ายๆทรงกระบอกหรือทรงเจดีย์ถ้าหากปลูกตั้งแต่ต้นเล็กก็จะเจริญเติบโตได้เร็วดีเหมือนกันดินที่ผมเคยปลูกจากประสบการณ์ดินร่วนปนทรายต้นพยุงจะโตได้เร็วดีนะครับความหมายของต้นพยุงก็คือพยุงฐานะของเราให้ดีขึ้นพยุงทำให้เรามีความมั่นคงในหน้าที่การงานพยุงทำให้เรามีเงินมีทองฐานะดีไม่ให้เราล้มนะครับผมแต่ประโยชน์ของต้นพยุงนั้นก็อย่างที่ผมบอกเราสามารถปลูกเพื่อบังแสงแดดและให้ร่มเงาได้ดีแต่ต้นพยุงนั้นจะผลัดใบแต่หลังจากผลัดใบแล้วเขาจะแตกใบได้เร็วนะครับเวลาแตกใบเขาจะมีสีเขียวเข้มใบเล็กๆนะครับออกในทรงแบบกลมๆหน่อยนะครับต้นพยุงเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่ให้ร่มเงาได้ดีและเป็นไม้มงคลเหมาะที่จะทำมาปลูกในบ้านให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรานะครับผมครับต้นต่อมานะครับต้นไม้จัดสวนที่เป็นไม้มงคลนะครับได้แก่ต้นไผ่ต้นไผ่นั้นบางครั้งก็นำมาจัดปลูกเป็นไม้แนวรั้วเพื่อบังสายตาหรือบังแสงแดดที่ส่องจากด้านข้างถ้าหากเราปลูกเป็นแนวนะครับและตัดแต่งให้เป็นกำแพงก็จะดูสวยไปอีกแบบหรือบางคนก็อาจจะนำมาปลูกทำเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับสำหรับต้นไผ่แต่ถ้าหากมีพื้นที่กว้างเราจะปลูกแล้วให้ออกเป็นกอใหญ่เพื่อบังสายตาก็ได้อย่างเช่นตามโรงงานนะครับบางทีก็จะมีการนำไผ่ไปปลูกนะครับเพื่อ
ปิดบังสายตาไม่ให้เห็นมุมที่มันไม่สวยเห็นพวกตัวอาคารที่มันดูไม่สวยงามที่มันดูเก่าอะไรประมาณนี้นะครับก็หรือบางที่นะครับบางที่เขาอยู่ในบ้านเขาเวลาเขามองไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะเห็นป่าช้าก็มีเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านจัดสรรนะครับเขาไปสร้างเดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจนะครับว่าบางทีอาจจะติดกับป่าช้าหรืออยู่ใกล้กับป่าช้าบางบ้านโชคร้ายหน่อยก็อาจจะมองไปเห็นป่าช้าเห็นเวลาเขาควันออกเวลาเขาเผาศพอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ต้นไผ่สามารถช่วยได้ก็คือปลูกเป็นกอให้มันสูงขึ้นไปบังสายตาหรือบังมุมเสียมุมที่ไม่ดีนะครับที่เรามองเห็นแล้วมันไม่สบายใจอย่างเช่นมองแล้วเห็นบ้านล้างตึกล้างเห็นอาคารล้างนะครับก็สามารถนำไผ่นะครับไปปลูกเป็นกอให้บังได้เพราะว่าไผ่ก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณเป็น10 กว่าเมตรเหมือนกันนะครับไผ่นั้นสื่อความหมายของเขานะครับก็คือทำให้คนในบ้านนั้นรักสามัคคีกลมเกลียวกันน้ำหนึ่งใจเดียวกันสำหรับบริษัทที่มีพนักงานหลายคนเหมาะมากที่จะนำไปปลูกนะครับเพราะว่าความเป็นมงคลทำให้พนักงานรักใคร่กลมเกลียวทำงานสามัคคีกันหากเป็นบ้านก็จะทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้นรักใคร่กลมเกลียวกันสามีรักภรรยาภรรยารักสามีพ่อรักลูกลูกรักพ่อลูกรักแม่แม่รักลูกนะครับผมทำให้รักใคร่กลมเกลียวกันสำหรับต้นไผ่นะครับครับต้นต่อมาต้นที่5ได้แก่ต้นมั่งมีนะครับต้นมั่งมีเป็นไม้ยืนต้นช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับเป็นไม้ที่มีเป็นไม้ขุดล้อมที่มีฟอร์มและทรงพุ่มที่สวยงามทรงพุ่มของเขาจะออกแนวทรงกลมนะครับและก็เป็นไม้ที่ไม่ผัดใบนะครับไม้ชนิดนี้จะให้ร่มเงาได้ดีนะครับผมเวลาออกดอกก็จะมีกลิ่นหอมนะครับได้ทั้งร่มเงาได้ทั้งความสวยงามของทรงพุ่มนะครับและได้ทั้งกลิ่นหอมในทางความเชื่อนั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับคือต้นมั่งมีการปลูกต้นมั่งมีนั้นก็จะเสริมดวงเจ้าของบ้านทำให้มั่งมีเงินทองมั่งมีเงินตามั่งมีบริวารนะครับคือดีไปทุกอย่างนะครับมั่งมีสีสุขอย่างที่เขาว่านะครับสำหรับต้นมั่งมีนะครับต้นต่อมาต้นที่6ได้แก่ต้นมหาโชคต้นมหาโชคเป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูง15-20 เมตรก็เป็นไม้ยืนต้นที่มีทรงพุ่มแผ่กว้างเป็นไม้ไม่ผัดใบก็ต้องอาศัยพื้นที่ที่มีขนาดค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยนะครับสำหรับการจะปลูกต้นนี้แต่ถ้าหากพื้นที่ที่บ้านมีกว้างไม่มากพอก็เวลาปลูกแล้วก็ขอให้หมั่นดูแลตัดแต่งกิ่งเพื่อไม่ให้ลำต้นและทรงพุ่มใหญ่เกินไปเพราะว่าจะทำให้ไปเบียดกับตัวอาคารและรากอาจจะใหญ่ขึ้นและไปมีผลกระทบต่อตัวอาคารนะครับดังนั้นการปลูกต้นไม้ล้อมหากเราหมั่นตัดแต่งกิ่งดูแลมันดีๆควบคุมการเจริญเติบโตมันดีๆก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหามากนะครับสำหรับต้นมหาโชคนั้นเวลาเราปลูกแล้วนะครับก็สื่อความหมายทางด้านมงคลก็จะทำให้ผู้ที่อาศัยนั้นอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขนะครับมีโชคมีลาภนะครับมหาโชคมหาลาภนะครับทำให้คนในบ้านนั้นนะครับอยู่ด้วยกันแล้วรักใคร่กลมเกลียวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีโชคมีลาภนะครับทำให้ชีวิตทำมาค้าขายการเสี่ยงดวงของคนอาศัยในบ้านก็อาจจะมีโชคมีลาภลอยเข้ามาอย่างนี้นะครับผมตำราเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหากเรานำมาปลูกแล้วประโยชน์ที่เราได้ก็มีอยู่แล้วก็คือนะครับช่วยบังแสงแดดให้ร่มเงาและขายออกซิเจนทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์นะครับสำหรับต้นไม้นะครับครับต้นต่อมาต้นที่7นะครับได้แก่ต้นพูนทรัพย์ต้นพูนทรัพย์เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับสูงได้ประมาณ15-30 เมตรเป็นไม้ขุดล้อมณปัจจุบันที่มีการขุดล้อมนำมาขายและนำมาปลูกกันอย่างแพร่หลายนะครับเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาได้ดีนะครับมีทรงพุ่มแน่นหนาทึบดีนะครับถ้าหากปลูกในพื้นที่บ้านก็เป็นบ้านที่มีค่อนข้างอาณาเขตกว้างขวางหน่อยนะครับอาจจะมีพื้นที่หลักประมาณสัก3 งาน 1 ไร่ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับเ
พื่อให้มีพื้นที่ด้านข้างหรือพื้นที่หน้าบ้านที่เราจะต้องบังแสงแดดนะครับหรือถ้าหากบางทีอาจจะปลูกทางทิศตะวันตกเพื่อนะครับบังแสงแดดในยามบ่ายที่อาจจะส่องมาทำให้ตัวบ้านเราร้อนนะครับแสงแดดกระทบตัวบ้านมากนะครับสำหรับต้นพูนทรัพย์นะครับก็อย่างที่บอกนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับทำให้ทรัพย์สินเพิ่มพูนทำให้คนที่อยู่ในบ้านนะครับอยู่แล้วนะครับทำมาค้าขายทรัพย์สินเพิ่มพูนอยู่ดีมีสุขทุกอย่างนะครับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ลองไปหาและแนะนำให้ลองซื้อมาปลูกดูนะครับแต่ถ้าหากพื้นที่เรามีอย่างจำกัดจำเขี่ยไม่กว้างมากนักเราก็อาจจะซื้อไซส์ขนาดเล็กมาปลูกและก็หมั่นดูแลตัดแต่งกิ่งเพื่อไม่ให้ไม้ยืนต้นชนิดนี้มันเจริญเติบโตมากและใหญ่เกินไปที่อาจจะทำให้เกิดปัญหากับตัวบ้านเราได้แต่ผมขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับไม้ทุกชนิดสามารถปลูกในพื้นที่บ้านเราได้หากเรานั้นนะครับมีการดูแลเอาใจใส่หมั่นตัดแต่งกิ่งและดูแลระบบรากมันดีๆนะครับต้นต่อมานะครับไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและเป็นไม้มงคลนะครับได้แก่ต้นราชพฤกษ์ต้นราชพฤกษ์นะครับหลายคนก็อาจจะรู้จักนะครับเรียกชื่อได้หลายอย่างบางคนก็เรียกว่าต้นคุณบางคนก็เรียกว่าต้นลมแรงนะครับเพราะว่าเขาจะออกดอกในช่วงหน้าแล้งนะครับต้นคุณนั้นนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่ให้ร่มเงาได้ดีนะครับตอนที่เขาแตกใบนะครับจะให้ร่มเงาบังแสงแดดได้ดีแล้วก็เวลาออกดอกก็จะผลัดใบทิ้งใบและออกดอกเต็มต้นดอกของเขานั้นจะมีสีเหลืองสวยเป็นช่อลงมานะครับเต็มต้นเลยครับสวยมากเลยนะครับถ้าเปรียบไปก็คล้ายๆเหมือนต้นซากุระเมืองไทยเหมือนกันนะครับเพียงแต่มีสีเหลืองนะครับสำหรับต้นคุณนั้นนะครับสวยงามมากและเป็นไม้มงคลนะครับตอนที่เราจัดงานเพื่อนส่วนโลกนั้นนะครับมีถนนอยู่เส้นหนึ่งนะครับตั้งชื่อว่าถนนราชพฤกษ์เลยนะครับก็คือปลูกต้นคุณหรือต้นราชพฤกษ์เนี่ยนะครับสองข้างทางนะครับสวยงามมากเวลาออกดอกนะครับผมในทางของเรื่องมงคลนั้นนะครับต้นคุณนั้นนะครับสื่อถึงการมีโชคมีลาภนะครับมีอำนาจมีวาสนานะครับสำหรับท่านที่อาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติหรือเป็นข้าราชการนะครับต้องการที่นะครับอยากจะมีอำนาจวาสนามีตำแหน่งใหญ่โตนะครับก็ลองหาต้นคุณต้นราชพฤกษ์มาปลูกดูนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นกำลังใจให้เรานะครับเติบโตในหน้าที่การงานมีอำนาจวาสนามีทรัพย์สินร่ำรวยเงินทองนะครับผมส่วนถ้าหากเราจะปลูกในบ้านเรานั้นนะครับต้นคุณนั้นนะครับก็พยายามนะครับปลูกให้ห่างจากตัวบ้านหน่อยเพราะว่าเวลาผัดใบจะได้ไม่ปลิวไปตกที่รางน้ำฝนนะครับเนื่องจากใบเขาก็มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากและก็อีกอย่างหนึ่งก็ระวังเรื่องพื้นที่ด้านข้างบ้านเพราะว่าบางทีทิ้งใบร่วงอาจจะปลิวไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับควรจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างมีพื้นที่อาณาบริเวณหน่อยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าหากพื้นที่เราจำกัดจริงๆก็ควบคุมทรงพุ่มอย่าให้แผ่ให้เติบโตกว้างมากนักนะครับเราอาจจะปลูกเพื่อให้บังแสงแดดหรือบังแนวสายตาทางชั้น2ด้านบนเพื่อบังแสงแดดที่จะส่องทะแยงเข้ามาในตัวอาคารตัวบ้านนะครับหรือบางทีอาจจะปลูกบางมุมที่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยนะครับแต่เราก็บังคับตัดแต่งกิ่งมันได้นะครับและออกดอกสวยงามและเป็นสิริมงคลกับตัวบ้านเรานะครับผมต้นต่อมานะครับต้นที่9นะครับต้นนี้นะครับเป็นต้นสุดท้ายนะครับคือต้นบุญนาคต้นบุญนาคนั้นนะครับผมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับบุญนาคนะครับเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวเจ้าของบ้านนะครับคนที่มีบุญมีบารมีทำอะไรสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาตัวเรานะครับสำหรับต้นบุญนาคชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแต่ในทางการจัดสวนอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปแล้วนะครับหลายๆครั้งต้นบุญนาคนั้นเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาได้ดีทรงพุ่มเป็นทรงกระบอกนะครับสามารถบังแสงแดดได้ดีเพราะว่ามีทรงพุ่มที่ทึบแน่นนะครับและไม่ผัดใบเวลาออกดอกก็มีความสวยงามดอกคล้ายๆไข่ดาวกลีบดอกสีขาวตรงกลางเกสรออกสีเหลืองๆส้มๆ
และมีกลิ่นหอมตอนกลางค่ำกลางคืนนั้นกลิ่นจะยิ่งหอมขึ้นนะครับสำหรับต้นบุญนาคหลายคนอาจจะมีอยู่แล้วที่บ้านหรือปลูกอยู่แล้วนะครับก็ในทางการจัดสวนหรือความเชื่อนั้นนะครับต้นบุญนาคนั้นมีการนำมาปลูกเพื่อเสริมเป็นสิริมงคลให้กับตัวบ้านและผู้อาศัยนะครับนิยมนำมาปลูกเยอะนะครับสำหรับต้นบุญนาคไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบคนดังหลายๆคนนะครับไปหาซื้อต้นบุญนาคมาปลูกเพื่อเสริมบารมีอยากที่จะให้บ้านตัวเองมีสิริมงคลทำให้ตัวเองมีงานมีเงินไหลเข้ามามีงานที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบุญนาคนะครับในทางการจัดสวนเขาก็มีความสวยงามอย่างที่ผมอธิบายเข้าไปเบื้องต้นนะครับคลิปนี้มาแนะนำนะครับไม้จัดสวนทั้ง9ชนิดนะครับที่เป็นสิริมงคลเหมาะแก่การนำมาปลูกนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ทางภูมิทัศน์และการใช้สอยเพื่อเสริมดวงของเจ้าของบ้านด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ